ทำได้สองแบบทั้งมวยอาชีพและก็มวยออกกำลังกายมองการไหมเวลาซ้อมอ่ะไม่เหมือนกันครับมวยอาชีพนี่ต้องซ้อมทุกอย่างแล้วมีความแข็งแกร่งเพื่อไปชกในบนเวทีเป็นมืออาชีพซ้อมหนักทุกอย่างแต่มวยในมวยฟิตเนสคือออกกำลังกายรีแลกซ์ให้ทุกคนมีร่างกายที่เฟิร์มสวยงามไม่เหมือนกับต่อยมวยอาชีพมวยอาชีพนี่คือต้องทุกอย่างแต่อันนี้เป็นเรื่องใหม่ใช่ไหมเพราะเมื่อก่อนอันนี้เวลาเลี้ยวถึงเมืองไทยไม่เคยมีครับฟิตเนสอะนะฮะไม่เคยมีสมัยช่วงนั้นผู้หญิงในเมืองไทยไม่ชอบออกกำลังกายในสไตล์แบบมวยไทยทำไมครับอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันเขาว่าเขาเป็นผู้หญิงไม่อยากจะมาเตะมาต่อยเขาอยากจะเป็นไปแอโรบิกไปเล่นโยคะตามฟิตเนสแต่เดี๋ยวนี้หลังจากไทยไฟที่มีบัวขาวเป็นไอดอลบัวขาวปอประมุขเป็นไอดอลและคนไทยก็เริ่มมาออกกำลังกายและผมก็ขอขอบคุณคุณบัวขาวนะบัวขาวบัญชาเมฆณเดี๋ยวนี้ที่เขาทำให้กระแสมวยไทยได้โด่งดังกลับมาคนเริ่มมาออกกำลังกายเข้ายิมมวยไทยไม่ว่ายิมไหนทั่วในกรุงเทพเริ่มมาออกกำลังกายแบบสไตล์มวยไทยอันนี้ได้ประมาณกี่ปี4-5 ปีครับก็ประมาณ 4-5 ปีมาแล้วตอนนี้ไม่ว่าที่ยิมมวยค่ายไหนจะต้องมีมวยออกกำลังกายมาด้วยหรือตามฟิตเนสต้องมีคนมาเรียนมวยไทยแต่ทำไมคนที่เป็นวันอาค่ายทำไมเขาเริ่มทำฟิตเนสเพราะหัวหน้าค่ายอย่างมวยอาชีพก็อาจจะมีรายได้เข้ามาอีกรายได้ให้กับเทรนเนอร์เพราะจะมีแต่มวยอาชีพซ้อมเสร็จก็จบนอนไปถ้าทุกยิมผมยกตัวอย่างยิมอย่างของเพชรยินดีที่ผมเคยทำมาก่อนแล้วก็ทุกหลายยิมเขาจะมีนักเรียนออกกำลังกายอย่างมวยอาชีพซ้อมเสร็จแล้วในตอนนี้ก็เป็นนักมวยออกกำลังกายเรียกว่ามาเทรนนิ่งแบบสไตล์มวยไทยทั้งหญิงทั้งชายมาออกกำลังกายนี่ก็รายได้ก็เข้ายิมอีกทีหนึ่งผมคิดว่าเป็นธุรกิจที่ดีมีผู้ชายมีผู้หญิงมากกว่าที่เมืองไทยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ที่ผมไปสอนไม่ว่าที่ค่ายอันสุขุมวิทที่ผมเป็นเทรนเนอร์อยู่และที่ราชดำเนิน RSM ตอนนี้ผู้หญิงมากกว่าผู้ชายมากกว่าผู้ชายครับพอดีแต่เรื่องมวยอาชีพอาจารย์คิดอะไรที่เป็นเบอร์หนึ่งที่เป็น IQ มวยที่ความฟิตความแข็งแรงความแบบเทรนเนอร์เขาแก้เกมอาจารย์คิดว่าอะไรก็อย่างมวยอาชีพแหละครับอย่างคนที่เก่งมันก็มีหลายคนอย่างแต่ไม่ใช่เวทเดียวกันนะฮะสมัยก่อนผมทำ 3A คือเวทนี้122ถึง126 3A จะเก่งมากเพราะในเวทเดียวกันและ2มาสมัยนี้ก็มีอย่างเมืองไทยนะรถเหล็กหลายคนแล้วก็พระจันทร์ฉายนี่เป็นมวย IQ มวยสมองการแก้เกมบนเวทีก็อยู่ที่เทรนเนอร์ว่าเราต่อยกับมวยซ้ายเราต้องออกอะไรก่อนพุทธต่อยมวยหมัดเราต้องทำไงเขาเดินมาต่อยหมัดเราต้องถีบวนออกไปมีหมัดมีศอกคือยกต่อยกอย่างผมแก้เกมบนเวทีผมจะดูยกต่อยกว่ายกนี้เราทำอะไรก็ไม่ได้เราก็แก้เกมใหม่เขาเป็นมวยเข่าเราต้องแก้เกมให้ลูกศิษย์เรายังไงก็ดูกันยกต่อยกฮะคุณเลโอถามผมมาทำไมในค่ายมันจะมีเทรนเนอร์เก่งและก็ไม่เก่งใช่ครับเพราะเทรนเนอร์ไม่เหมือนกันบางคนน่ะเขาจะไม่ค่อยสนใจอย่างผมต้อยชกมวยผมก็ไม่เก่งคือผมอาศัยความเรียนรู้จากเทรนเนอร์รุ่นพี่อย่างทีนี้เขาสอนมวยยังไงไม่ใช่ว่าเราจะสอนให้เราต่อยกับมวยเข่าเราจะเดินเนี่ยคือเราต้องแก้เกมอย่างคนนี้เขาสไตล์เขาเป็นมวยหมัดเขาก็จะสอนแต่หมัดคนนี้สไตล์เตะเขาจะสอนแต่เตะเขาไม่การสอนเป็น IQ มวยสมัยนี้มีแต่แรงนี่ไม่ได้ต้องใช้ความฉลาดด้วยใช้ความฉลาดผมยกตัวอย่างนักมวยที่นี่ที่ผมทำอยู่อย่างเพชรวสรอันสุขุมวิทเมื่อก่อนเป็นมวยที่โนมเนมมากคุณลีโอน่าจะรู้จักนะฮะเพชรวสรโดนอะไรก็ลงโดนอะไรก็หลับเดี๋ยวนี้ผมเสริมความแข็งแกร่งเสริมความฉลาดไม่ว่าหมัดเท้าเข่าศอกมีได้หมด
มันอยู่ที่ว่าเขาจะเอาไปใช้ได้แค่ไหน คือสอนไปแล้วบนเวทีคุณจะแก้ไขสถานการณ์อยู่ที่ตัวคุณแล้ว ตอนนี้เขาก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆครับผม ใช่ ถ้าถามว่าชอบแบบไหน มวยอาชีพผมก็ชอบ คือได้ความสะใจ คือสะใจเนี่ยทำผลงานมาโอ้โหเทรนเนอร์คนนี้วางแผนชกงี้มวยเราชนะ เพราะมันมวยการเล่นการพนันคือได้ความสะใจแต่ถามว่ามวยฟิตเนสเนี่ยผมชอบ คือรีแลกซ์ได้ไปรู้จักหลายคน คนนี้มาปุ๊บอาจารย์ทำไงผมจะได้ร่างกายดีคุณดีเหมือนอาจารย์ทำไงหนูจะได้ร่างกายดี คือก็สอนเขาไปสนุกสนานเฮฮาไป และสองได้เงินดีด้วย มีแต่ผู้ดีเขามาเรียนคนจนๆทำงานก่อสร้างไม่มีไปเรียนหรอกมีแต่ลูกนายตำรวจลูกนายทหารลูกนายการเมืองมาเรียนกับเราเราก็ได้ความรู้ไปจากเขานี่อาจารย์ก็ชอบทั้งสองอย่าง แต่ถามว่าหลังจากนั้นแล้วก็ เวลาคงจะปี2 ปีก็จะให้น้องๆก็ทำไปทำบนมืออาชีพเพราะอาจารย์ก็ล่อเป้าเองก็ได้ คือจะให้สอนเทคนิควางแผนการชกโอเคได้ แต่ตอนนี้ก็ยังล่อเป้าได้ก็โอเค แต่ถ้ามวยในฟิตเนสได้หมด กี่คนก็ได้เขาไม่ได้เตะมากยกนะ2 ยก 3 ยกแล้วก็เล่นโน่นท่านี่แบบสบายๆไม่ซีเรียส